กเรียนทุกคนและสวัสดีผู้ปกครองทุกท่านเลยนะคะในวันนี้นะคะมาเจอกับครูกระแตนะคะจากที่ฟังเสียงครูไปอย่างเดียวเนาะวันนี้ก็มาเจอกับครูแล้วหน้าครูเปลี่ยนไปไหมคะนักเรียนจำได้ไหมเอ่ยครูทำหน้าใหม่มาค่ะแปลงโฉมนะคะหน้าครูอาจจะคล้ำๆนิดนึงเนาะนักเรียนคะวันนี้ก็จะมาขึ้นหัวข้อแนวทางการป้องกันนะคะการมองวัตถุในบริเวณที่มีแสงสว่างไม่เหมาะสมนั่นเองค่ะก่อนอื่นเลยนะคะครูขอถามนักเรียนก่อนว่าดวงตานั้นสำคัญอย่างไรคะเรามีดวงตาไว้สำหรับอะไรคะลูกไว้สำหรับมองเห็นถ้าสมมุติว่าดวงตาของเราถูกทำลายไปหรือว่ามีสิ่งที่มากระทบกระเทือนทำให้ดวงตานั้นผิดไปจากปกตินะคะอาจจะทำให้การมองเห็นของเราไม่ชัดเจนนะคะหรือว่าไม่สามารถมองเห็นได้เพราะฉะนั้นนะคะดวงตาของเรามีความสำคัญยิ่งเป็นอวัยวะที่มีความสำคัญมากๆแล้วนะคะฉะนั้นเราก็จะต้องรู้จักรักษาดวงตาของเราไว้ให้ดีนะคะนักเรียนถ้าดวงตาของเรานะคะได้รับปริมาณแสงที่ไม่เหมาะสมนะคะจะเป็นยังไงดูภาพแรกนะคะนักเรียนเห็นไหมคะถ้าเรามองแสงสว่างจ้าเราควรจะสวมแว่นตากันแดดนะคะเห็นรูปไหมคะหรืออาจจะสวมแว่นกรองแสงนะคะ2ค่ะควรอ่านหนังสือในบริเวณที่มีแสงที่เหมาะสมนะคะแสงสว่างเหมาะสมคืออะไรก็คือไม่มากเกินไปหรือไม่น้อยจนเกินไปนะคะเช่นถ้าสมมุติว่าเรานะคะไปอ่านหนังสือกลางแดดหรือกลางแจ้งนะคะกลางสนามฟุตบอลนะคะตรงนั้นนะเราจะเรียกว่าปริมาณแสงมากเกินไปนะคะจะทำให้แสงที่ตกกระทบมาที่หนังสือหรือสมุดของเรานะคะสะท้อนเข้าตาเรานะคะจะทำให้มันมากเกินไปเนาะแล้วก็จะทำให้เราเกิดอาการแสบตาหรือรู้สึกระคายเคืองตาได้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราก็ควรจะอ่านหนังสือในบริเวณที่มีแสงสว่างเหมาะสมนะคะเช่นอะไรบ้างเช่นบริเวณห้องสมุดนะคะหรือบริเวณห้องนั่งเล่นหรือใต้ร่มไม้นะคะหรือภายในบ้านนะคะที่มีแสงสว่างเพียงพอแล้วก็เหมาะสมค่ะและข้อ3นะคะในการดูทีวีหรือโทรทัศน์นะคะนักเรียนก็ควรจะเปิดไฟให้แสงสว่างเหมาะสมและเพียงพอไม่ใช่ปิดไฟแล้วก็เปิดทีวีนะคะอันนั้นแสงสว่างจากทีวีจะเข้ามากระทบที่ตาเราโดยตรงเลยนะคะแล้วก็จะทำให้สายตาของเราเนี่ยผ้ามัวนะคะแล้วก็อาจจะแสบตาได้หรืออาจจะรู้สึกแสบตานะคะในเวลาที่ตื่นขึ้นมาก็ได้นะคะเรามาดูภาพแรกกันเลยดีกว่าค่ะภาพแรกก็คือเล่นโทรศัพท์คอมพิวเตอร์หรือดูทีวีในที่มืดนั่นเองนะคะครูขอถามหน่อยก็คือการเล่นโทรศัพท์มือถือในขณะที่ปิดไฟนะคะนักเรียนคิดว่าเหมาะสมหรือไม่คะถูกต้องค่ะไม่เหมาะสมนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันไม่มีแหล่งกำเนิดแสงเลยนะคะแหล่งกำเนิดแสงนะมาจากที่เดียวก็คือในโทรศัพท์มือถือเรานั่นเองนะคะหรือว่าในจอทีวีซึ่งจะทำให้แสงจากโทรศัพท์เนี้ยมากระทบกับตาเราโดยตรงเลยนะคะแล้วก็เรานะคะจะรู้สึกกล้ามเนื้อตานะคะปวดแล้วก็รู้สึกบวมแดงง่ายนะคะในเวลาที่เราตื่นนอนขึ้นมานะคะและภาพที่2นะคะก็คือการอ่านหนังสือในที่มืดนั่นเองนะคะนักเรียนเห็นไหมคะเด็กผู้หญิงคนนี้เป็นยังไงคะนักเรียนตื่นมาขยันมากเลยนะคะขี้เกียจไปเปิดไฟก็เลยเอาไฟฉายมาส่องอ่านแทนนะคะนักเรียนคิดว่าการจุดเทียนอ่านหนังสือเหมาะสมไหมคะเก่งมากๆเลยค่ะไม่เหมาะสมนะคะนักเรียนเพราะแสงสว่างเป็นยังไงคะน้อยเกินไปนะคะเราก็จะเพ่งกับตัวหนังสือจนมากเกินไปเนาะหรือถ้านักเรียนจุดเทียนแบบนี้นะคะแล้วเวลาอ่านเผลอหลับไปนะคะเทียนก็อาจจะไหม้หนังสือหรือไหม้สมุดได้นะคะเกิดความเสียหายได้นะคะนักเรียนและสุดท้ายนะคะเรามาดูตัวอย่างการป้องกันอันตรายจากแสงสว่างที่ไม่เหมาะสมกันนะคะนักเรียนเห็นภาพอะไรไหมคะผู้หญิง2คนกำลังถ่ายรูปเซลฟี่นะคะเขาใส่แว่นตากันแดดนะคะการใส่แว่นตากันแดดขณะที่อยู่กลางแจ้งนักเรียนคิดว่าเหมาะสมไหมเอ่ยใช่แล้วค่ะเหมาะสมนะคะเพราะเป็นการรักษาดวงตาของเรานะคะหรือเราอาจจะใช้วิธีอื่นก็คือการใส่แว่นกรองแสงนะคะหรืออาจจะกางร่มนะคะเพื่อกันแดดนะคะเป็นยังไงคะนักเรียนกับ
ตัวอย่างการป้องกันอันตรายจากแสงสว่างที่ไม่เหมาะสมนักเรียนก็สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะก็คือการป้องกันนะคะให้ดวงตาเรานะคะอยู่กับเราไปนานๆตาใสปริ้งเลยนะคะไม่ผ้ามัวนะคะวันนี้นะคะครูกระแตก็หวังว่านักเรียนคงจะได้รับความรู้จากเรื่องนี้ไปไม่มากก็น้อยเนาะวันนี้นะคะครูกระแตก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะคะเราคงจะได้มาเรียนด้วยกันที่โรงเรียนแล้วนะคะเด็กๆวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย